สวัสดีค่ะแป้งคาริสตาค่ะกลับมาแล้วกับคลิปยาวแล้วก็นี่ค่ะเครื่องสำอางสกินแคร์อะไรใดๆนะคะอัดแน่นจัดเต็มจุกๆนะคะเพราะว่าเราเพิ่งเห็นว่าเฮ้ยทาง At Cosme นะคะเขาเพิ่งประกาศ Best Cosme Award มาสดๆร้อนๆเลยของครึ่งปีแรก2026นี้นะคะแล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะที่อยู่บนโต๊ะเป็นของที่ได้มงทั้งหมดเลยค่ะจริงๆเนี่ยเขาประกาศออกมาแบบเยอะมากแบบหลายร้อยชิ้นนะคะแต่ว่าคลิปนี้นะคะต้องจะเอาชิ้นที่ต้องใช้นะคะมีทั้งซื้อใช้แล้วก็ใช้ซ้ำนะคะที่เขาได้รางวัลเอามารีวิวเผื่อป้ายยาให้ทุกคนไปช็อปตามกันค่ะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะคะจากหมวดแรกค่ะจะเป็นหมวด Grand Prize เรียกได้ว่าเป็น Best of the Best นะคะก็ไอเทมที่เขาเรียกว่าเฉิดฉายมากที่สุดแล้วก็ได้รับรางวัลเป็นอันดับที่1นะคะนั่นก็คือชิ้นนี้ค่ะทุกคนอันเนี้ยป้ายยาไปหลายทีแล้วนะคะกับ D Program ชิ้นที่ได้รางวัลนะคะก็คือตัวโลชั่นนั่นเองซึ่ง D Program โลชั่นนะเขาออกมาหลายสูตรใช่ป่ะแต่ว่าสูตรที่ดังที่สุดในญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ได้รับรางวัล Best ตัวนี้นะคะนั่นก็คือชิ้นนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งปีนี้เนี่ยตัวเนี้ยเขาก็ได้2รางวัลใหญ่เลยนะก็คือตัว Grand Prize นะคะรางวัลใหญ่ที่สุดของทุกอย่างที่เขาประกาศออกมากับอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น Best Lotion นั่นเองนะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะทำให้ผิวของเราแข็งแรงแล้วก็ชุ่มชื้นค่ะซึ่งส่วนตัวบ้างอะต้องรู้สึกว่าตอนที่ผิวเราแข็งแรงหรือว่าชุ่มชื้นอยู่ใช้ไปก็จะรู้สึกว่ามันก็ดีนะแต่เมื่อไหร่ที่ผิวเราแพ้หรือว่าแห้งลอกนะคะอย่างตอนนั้นนะไปแบบทำหัตถการแล้วแบบมีการเช็ดแอลกอฮอล์แล้วผิวมันลอกแบบเป็นแผ่นๆอะ ใช้ตัวเนี้ยประมาณ2-3วันคือดีขึ้นเลยคือวันเนี้ยคือแบบดีมากนะคะนี่ก็สมมงจริงๆนะคะลูกรักมากๆเลยค่ะในหมวด Grand Prize นะคะมีอีก1ชิ้นนะคะที่เพิ่งใช้อยู่แล้วชอบมากๆเพิ่งเข้าไทยมาสดๆร้อนๆเลยค่ะก็คือชิ้นนี้มาสก์จาก Lululemon นะคะเขาก็มีหลายสูตรใช่เปล่าจริงๆอะได้รางวัลแบบมาเยอะมากนะคะแต่ว่าสูตรเนี้ยเนี่ยอันนี้บอกเลยว่าน่าจะเป็นมาสก์ที่ใช้แล้วผิวแบบสวยสุดของ Lululemon น่ะทุกคนคือผิวมันแบบแน่นกระชับมันดูฟูนะคะส่วนผสมหลักของเขาคือ PDRN ค่ะแต่ว่าจะเป็น PDRN 2ชนิดทำงานร่วมกันนะคะทั้งโมเลกุลใหญ่โมเลกุลเล็กมันก็เลยเหมือนทั้งซึมไวนะคะแล้วก็มีทั้งแบบเคลือบผิวด้านนอกมันก็เลยทำให้หลังใช้อะผิวของเราดูสวยแล้วก็ดูสวยนานด้วยนะคะสูตรนี้ก็ใครที่ไปญี่ปุ่นหรือว่าซื้อในไทยก็ได้นะคะทุกคนสามารถจิ้มกดได้เลยนะจ๊ะ ซึ่งลูลูลูนสูตรนี้นะคะนอกจากได้รับรางวัล Grand Prize อันดับที่ 5 แล้วเขาก็ได้รางวัล Best Cheese Mark อันดับที่ 1 ด้วยชิ้นนี้นะคะจะได้รับรางวัลอันดับ2นะคะของตัวโฟมล้างหน้านะคะแล้วก็ได้รับรางวัลอันดับ1นะคะในหมวดโฟมล้างหน้าแล้วก็ High Price คือต้องบอกก่อนว่า At Cosme Award ทุกคนเขาจะแบ่งออกเป็นแคตตากรีอย่างเช่นแบบโฟมล้างหน้านะคะอันนี้ก็จะเป็นแคตตากรีแล้วก็จะมีที่มันเป็นแบบแบ่งตามราคาอีกนะคะ ราคาสูงราคากลางแล้วก็ราคาน่ารักซึ่งตัวนี้นะคะได้รางวัลอันดับ2ของ Face Wash นะคะแล้วก็อันดับ1ของ Face Wash High Price โอเคได้2รางวัลนะคะความเด่นนะคะของเขาก็คือว่าวิปโฟมของเขาว่ามันจะแน่นนุ่มแล้วก็อัดแน่นพวกสารบำรุงผิวจะเป็นโฟมล้างหน้ามีแค่ไม่กี่ตัวที่หลังล้างหน้าแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนได้ทาเซรั่มแล้วซึ่งตัวนี้มันทำได้แล้วก็ผิวหลังล้างนะคะก็คือนุ่มคือแบบชุ่มชื้นอยู่ตัวนี้ดีมากๆแต่ว่าราคาสูงจริงๆค่ะพอเราล้างหน้าเสร็จนะคะต่อไปก็มากันที่น้ำตบค่ะทุกคนซึ่งน้ำตบเมื่อกี้อย่างที่บอกไปนะว่าดีโปรแกรมเขาได้รับรางวัลอันดับที่1นะคะอันนี้รีวิวไปแล้วนะคะส่วนอีกชิ้นหนึ่งที่ใช้อยู่แล้วก็ได้รับรางวัลอันดับที่3นะคะนั่นก็คือ Elixir ค่ะ Elixir เพิ่งปรับสูตรใหม่มาในปีนี้นะคะแล้วก็ได้รับรางวัลเลยนะคะสูตรนี้คนญี่ปุ่นชอบมากนะคะเดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์คนญี่ปุ่นให้ฟังนิดนึงคือเขาบอกว่า texture มีความนุ่มยืดหยุ่นนะคะแล้วก็ทานแล้วเนี่ยซึมเข้าผิวอย่างรวดเร็วเบาสบายผิวไม่เหนียวเหนอะหนะคือตัวนี้มันจะเป็นสูตร rich moisture ค่ะทุกคนคือมันจะมีความแน่นเหมือนกันมันฟีลแบบเกือบจะเป็นเซรั่มแล้วอะแต่ว่าพอทาไปที่ผิวอะมันซึมได้ไวอันนี้คือเรื่องจริงแล้วก็ส่วนผสมของเขานะคะก็คือจะมีพวก 4-MSK Tranexamic acid นะคะซึ่งมันจะทำให้ผิวของเรากระจ่างใสยิ่งขึ้นคนญี่ปุ่นนะชอบผิวแบบ bright อะนอกจากความชุ่มชื้นที่ได้แล้วนะคะสูตรนี้ก็คือยังทำให้ผิวของเรา bright ขึ้นอันนี้ก็เลยได้รับรางวัลอันดับที่3ค่ะ
ถัดไปนะคะเป็นหมวด Best Emulsion ค่ะ Emulsion เนี่ยคนไทยอาจจะแบบไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่าคนญี่ปุ่นเขาชอบใช้มากเลยโดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนนะคะมันจะเป็นแบบการที่บำรุงผิวได้ moisture แต่ว่าไม่เหนียวเหนอะหนะผิวนะคะเป็น3ชิ้นที่ต้องมีครบเลยทุกคนนี่อันดับ1 2 3นะคะอันดับ1นะคะดีโปรแกรมอีกแล้วค่ะทุกคนคือคนญี่ปุ่นเขาชอบแบบใช้แบบคู่กันแบบนี้นะคะเติมความชุ่มชื้นเสร็จแล้วก็ต่อด้วย Emulsion นะคะใช้คู่กันผิวแข็งแรงขึ้นมากๆนะคะ ใครที่ผิวแพ้ง่ายระคายเคืองง่ายหรือว่าแบบเจออากาศร้อนแล้วแบบเป็นผื่นคันหรือว่าเอาเป็นว่าผิวระคายเคืองง่ายจากสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะดีโปรแกรมคือช่วยได้จริงๆนะคะอันนี้ก็ได้รับรางวัลอันดับที่1นะคะไปจัดตามได้เลยอ้อกระซิบนิดนึงทุกคนคือดีโปรแกรมอะที่ญี่ปุ่นก็มีขายใช่ปะแต่ว่าอยากให้เช็คราคานิดนึงค่ะเพราะว่าในไทยอะช่วงแบบ Double Date อะไรอย่างเงี้ยเขาชอบจัดโปรแล้วมันถูกกว่าญี่ปุ่นบางทีแบบไปซื้อญี่ปุ่นอาจจะเจ็บใจได้นะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเช็คราคากันก่อนนะคะ อีก1แบรนด์ค่ะที่ได้รับรางวัลนะคะอันนี้อันดับที่2นั่นก็คือ Elixir ค่ะจำได้ไหมเมื่อกี้เขาเพิ่งได้รับรางวัลอันดับ3นะคะในหมวด Best Lotion คู่กันค่ะผิวนุ่มชุ่มชื้นกระจ่างใสนะคะแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะผิวด้วยนะคะส่วนอันดับที่3ดีโปรแกรมอีกแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าจะเป็นสูตรสีฟ้าซึ่งสูตรนี้เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องบาลานซ์ผิวกับลดสิวนั่นเองนะคะ จะเป็นสูตร Balance and Acne นะทุกคนก็ดีโปรแกรมมีหลายสูตรเลยนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าครึ่งปีแรกนะคะ2สูตรนี้มาแรงมากๆนะจ๊ะหมวดต่อไปนะคะ Base Face Cream ค่ะซึ่งอันดับ1ที่ได้นะคะอันเนี้ยเทใจให้เลยเพราะว่าใช้ดีจริงๆจาก Kiehl's ค่ะทุกคน Kiehl's ตัวนี้นะคะกระปุกแดงดังมากๆที่ญี่ปุ่นในไทยดังไหมบ้างไม่แน่ใจนะแต่ว่าอันเนี้ยซื้อใช้แล้วแบบเวิร์กมากคือปกติอะ ครีมจาก Kiehl's ต้องจะมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะแน่นหรือว่าหนักสักนิดนึงแต่ว่าตัวเนี้ยอานุภาคเขาเล็กมากๆนะคะแล้วก็จุดเด่นของเขาเลยคือฟื้นผิวได้ไวทันใจแล้วก็ล็อกพวกเกราะป้องกันผิวของเราให้แข็งแรงด้วยนะคะตัวเนื้อครีมของเขาว่ามีความเนียนนุ่มแล้วก็ละเอียดนะคะทาไปปุ๊บเนี่ยมันซึมได้ไวมันไม่เหนียวเหนอะหนะเลยคือแบบคิวก็ทำเนื้อแบบนี้ออกมาได้ดีมากๆและอีกหนึ่งอย่างนะคะเวลาที่เราใช้ไปแล้วว่าผิวของเรามันเหมือนคูลดาวน์ลงอะ ยิ่งพวกแบบช่วงตอนที่เราผิวแพ้ง่ายนะคะแล้วก็ไปทำหัตถการแบบหน้าร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าออกไปเจอแดดร้อนๆแล้วแบบผิวมันรู้สึกว่าแบบเผาๆมันระคายเคืองนะคะโปะตัวนี้ไปก็คือช่วยได้ดีมากจริงๆนะคะชิ้นนี้มีขายในไทยนะทุกคนก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะเพราะว่าดีจริงๆเป็นเวชสำอางด้วย หมวดถัดไปนะคะจะเป็น Base Mist ค่ะหรือว่าสเปรย์ที่แบบเอาไว้ฉีดบำรุงผิวหน้าอันดับ1นะคะเป็นแบรนด์จากอ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจ Anua นะคะก็คือเป็นแบรนด์จากเกาหลีค่ะทุกคนเขาจะมีไซส์ใหญ่แต่ว่าต้องแอบเชียร์ไซส์เล็กนะคะเพราะว่ารูปร่างหน้าตาน่ารักแล้วก็พกพาได้ง่ายนะคะทุกคนจะเห็นว่าข้างในมันเป็นเม็ดแคปซูลแบบนี้นะคะซึ่งเขาอัดแน่นไปด้วย PDRN กับตัว Hyaluron นะคะพอเราฉีดไปที่ผิวหน้าปุ๊บเนี่ยไอตัวแคปซูลจิ๋วๆมันจะแตกตัว แล้วก็แบบทั้งซึมทั้งเคลือบผิวของเรานะคะตัวสเปรย์ของเขาก็ละเอียดประมาณหนึ่งนะคือแบบเนี่ยฉีดแล้วมันก็ชุ่มชื้นนะคะแล้วก็รู้สึกสดชื่นผิวทันทีที่สำคัญคือราคาไม่ได้แรงมากด้วยแล้วก็ฟีลคล้ายๆกับเป็นเซรั่มในรูปแบบของสเปรย์ฉีดได้ทั้งวันเลยค่ะ มันมีชิ้นหนึ่งที่ต้องแอบข้ามไปนะคะนั่นคือ Base Cleansing ค่ะจากชูเอมูระค่ะขออภัยหาของไม่เจอนะแต่ว่าเคยรีวิวไว้แล้วนะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็น Cleansing Oil สูตรล่าสุดของทางชูเอมูระนะคะซึ่งเนื้อเบาเป็นน้ำเลยทุกคนน่าจะเป็นสูตรที่เนื้อเบาสุดของทางชูแล้วนะคะแล้วพอแบบเหมือนเรานวดไปแล้วอะเราสามารถล้างน้ำออกโดยที่แบบไม่ต้องใช้โฟมต่อได้เลยนะคะ นอกจากที่จะลบพวกเครื่องสำอางกันแดดกันน้ำฝุ่นอะไรต่างๆออกแล้วนะคะเขามีส่วนผสมที่ทำให้ผิวของเราไบรท์ขึ้นด้วยนะคะซึ่งสูตรนี้เนี่ยต้องลองใช้แล้วคือแบบผิวไบรท์แล้วก็ไม่อุดตันด้วยเวิร์กมากๆค่ะต่อไป Best Sheet Mask นะคะอย่างที่บอกไปว่าปีนี้ลูลูลูนค่ะกล่องดำอันนี้นะคะได้รับรางวัลอันดับ1นะคะใครที่แบบชอบมาร์กหน้าทุกคนไปซื้อใช้ได้นะคะมีคำถามมาตอนนั้นรีวิวไปในเพจก็ถามว่าแบบเฮ้ยของแบบลูลูลูนมันใช้ได้ทุกวันไหม เขาดีไซน์มาให้ใช้ได้ทุกวันค่ะไม่ได้แรงเกินไปนะคะสามารถใช้ได้ทุกวันเลยซึ่งตัวนี้เวิร์กมากผิวสวยมากแนะนำค่ะถัดไปนะคะเป็น Base Eye Care ค่ะใครหา Eye Cream ดีๆนะคะนี่เลยค่ะจาก Kose นะคะ The Wrinkless
ถ้าอ่านไม่ผิดนะ ก็คือ wrinkleless นะคะไม่มีริ้วรอยนั่นเองนะคะตัวเนี้ยวางขายน่าจะแบบช่วงปลายปีหรือว่าต้นปีที่ผ่านมานะคะก็คือไปเจอที่ญี่ปุ่นแล้วแบบว้าวมากทุกคนคือบ้างลองใช้แล้วนะคะเนื้อมีความแน่นตอนเนี้ยของชิ้นเนี้ยอยู่กับคุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าบ้างรู้สึกว่าทาไปแล้วมันแน่นมากทุกคนเนื้อเขาแบบโอ้โหเรียกว่าใครที่รอบตาแห้งหรือว่าริ้วรอยหนักๆอะ น่าจะชอบเลยนะคะเพราะทาไปแล้วมันฉ่ำมากจริงๆนะคะเขาจะแก้ริ้วรอยนะคะถึง3ชั้นผิวด้วยกันก็คือส่วนผสมหลักๆของเขาจะเป็นแบบ Rice Number 11นะคะซึ่งมันจะเป็นสารที่ได้รับการยอมรับจากทางรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะว่ามันสามารถช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของริ้วรอยได้นอกจากสารตัวนั้นนะคะเขาก็จะมีแอสตาแซนตินนะคะแล้วก็พวกคอลลาเจนต่างๆนะคะในการทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นแล้วก็ดูแน่นฟูขึ้นตัวนี้เห็นว่าขายในไทยเรียบร้อยแล้วนะคะก็ลองไปดูกันได้ค่ะส่วนอันดับที่2อันนี้ใช้อยู่ค่ะจาก Dior นะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นเรียกว่าเป็นอายครีมที่เนื้อบางเบาใช้ตัวเดียวเหมือนจะไม่พอเหมือนกันนะเพราะว่ามันซึมได้ไวแล้วมันซึมเข้าไปข้างในเลยนะคะ จะช่วยกู้คอลลาเจน4ชนิดรอบๆดวงตาของเรา และหนึ่งอย่างที่บ้างชอบนะคะ คือเขาจะมีโพลิเมอร์พิเศษค่ะ พอทาไปแล้วเนี่ยมันจะแบบอำพรางเรียกว่าอำพรางริ้วรอยเล็กๆรอบตานะคะทำให้ตามันดูแบบว่าตึงมากยิ่งขึ้นนะคะ ชิ้นนี้จาก Dior นะคะ ซึ่งหัวของเขาก็จะเป็นแบบแอปพลิเคเตอร์มาในตัวเลยนะคะ สามารถใช้ได้ง่ายๆเลยค่ะ ถัดไปมาที่หมวดกันแดดกันบ้างนะคะเป็นหมวดที่สาวๆชอบกันมากนะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราต้องใช้ทุกวันแล้วก็สามารถลองได้เลยนะคะซึ่งอันดับหนึ่งของปีนี้นะคะนั่นก็คือ Anessa สูตรนี้นะคะเคยรีวิวไปแล้วนะทุกคนมันดีมากจริงๆนะคะเขาเพิ่งออกมาใหม่ช่วงต้นปีค่ะจะเป็น Anessa Moisture นะคะเขาออกมา2สูตรด้วยกันก็คือ Moisture กับตัว Tone Up นะคะโทนอัพจะมีความหนืดมากกว่าเล็กน้อยแต่ว่าทาไปที่ผิวแล้วอะมันจะสว่างมากขึ้นโทนอัพขายดีในไทยนะคะแต่ว่าที่ญี่ปุ่นอะสูตรมอยเจอร์คือมาแรงมากนะคะสูตรนี้เนี่ยมันจะชุ่มชื้นผิวมากกว่าเล็กน้อยนะคะคือทาไปแล้วมันจะแบบลื่นๆนะคะไม่มีสีนะคะทุกคนแล้วก็ช่วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นโดยที่ไม่เหนียวเหนอะหนะกันแดดได้ดีมากๆนะคะคือตัวเนี้ยถ้าประสิทธิภาพในด้านของการกันแดดนะทุกคนคือดีกว่าสูตรโทนอัพนะคะก็คือจะติดทนมากกว่าด้วยแล้วก็มีเทคโนโลยีซัพพอร์ตเยอะมากกว่า หนึ่งอย่างที่บ้างชอบนะคะเขาจะมีตัวเทคโนโลยี Auto Moist Balance นะคะก็คือจะช่วยปรับเขาเรียกปรับให้มันเข้ากับสภาพแวดล้อมความชื้นอะไรแบบนี้นั่นก็หมายถึงว่าถ้าสมมติเราอยู่ห้องแอร์ใช่ป่ะเราทาตัวเนี้ยห้องแอร์มันดูดความชื้นออกใช่ไหมคะตัวนี้มันจะทำให้ผิวของเรายังกักเก็บความชุ่มชื้นอยู่แต่เมื่อไหร่ที่เราเดินออกไปข้างนอกนะคะเจอแดดเหงื่อออกอากาศแบบชื้นข้างนอกนะคะมันก็จะช่วยทำให้ผิวของเราแห้งนะคะไม่เหนอะหนะไม่ชื้นตามนั่นเองก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่แบบ เด่นมากๆของทางบ้านชิเซโดนะคะแล้วก็ใส่มาใน Anessa นี้ค่ะส่วนอันดับที่2นะคะทุกคนจะเป็นกันแดดจากทาง Decote นะคะซึ่งมันจะเป็นสูตรที่มันไม่ได้ขายในไทยทุกคนซึ่งบ้างเองอะก็ไม่มีสูตรนี้นะคะเดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์จากคนญี่ปุ่นให้ฟังก่อนนะคะมันจะเป็นสูตร Decote UV Comfort Airy Transparent นะคะเขาจะได้รับรางวัลอันดับ2ในหมวดของกันแดดนะคะแต่ว่าได้รับรางวัลอันดับ1ในหมวดของ Sunscreen High Price นะคะ ตัวนี้มันจะเป็นกันแดดใสนะคะทุกคนเนื้อเขาจะใสๆแล้วก็อัปเกรดสูตรใหม่ก็คือจะมีเทคโนโลยีเจลตะข่ายไม่วอกแล้วก็ไม่เลอะเสื้อผ้าคือตัวนวัตกรรมใหม่ของเขานะคะทำให้เรารู้สึกว่าสบายผิวแต่ว่าป้องกันผิวของเราจากรังสี UV ได้ดีมากๆซึ่งสูตรที่ได้รับรางวัลเนี่ยไม่เข้าไทยนะคะทุกคนแต่ว่าสูตรที่อยากจะให้ลองนะคะอยากจะเชียร์ให้ลองในไทยก็คือสูตร Watery Smooth ตัวนี้นะคะซึ่งสูตรนี้เนี่ยเนื้อมันจะมีความน้ำชุ่มฉ่ำนะคะแล้วก็สบายผิว ก็คือไม่มีสีเช่นกันนะคะทาแล้วก็รู้สึกว่าปกป้องผิวของเราโดยที่ไม่กวนผิวไม่ทำให้ผิวของเราเหนียวเหนอะหนะค่ะต่อไปอันดับ3นะคะนี่เลยจาก Curel ค่ะเพิ่งออกมาได้ไม่นานออกมาช่วงต้นปีนะคะอันนี้รีวิวไปแล้วนะคะก็จะเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายแล้วก็เรียกว่าออกแดดจัดๆแล้วแสบแดงง่ายนะคะซึ่งในนี้เนี่ยเขาจะมีพวกเซรามายนะคะที่แบบอัดแน่นมากๆทำให้แบบยิ่งทาผิวยิ่งแข็งแรงจากภายในจริงๆก็คือเป็นทั้งการบำรุงฟื้นเกราะผิวนะคะแล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยสวยด้วยมีกันแดดอีกหนึ่งชิ้นที่ใช้อยู่แล้วก็ได้รับรางวัลด้วยนั่นก็คือชิ้นนี้นะคะจาก Elixir นะคะอันนี้เนี่ยจะเป็นสีใหม่ล่าสุดที่เขาเพิ่งออกมาได้ไม่นานนะคะเป็นสีเบจนะทุกคน Elixir ออกกันแดดทีไรนะคะคือทาแล้วก็ดังทุกครั้งนะคะส่วนตัวบ้างอะชอบสีชมพูมากกว่าเล็กน้อยแต่หลังจากที่รีวิวไปคนไทยชอบสีเบจเยอะมากเพราะว่าทาไปแล้วมันฟีลลิ่งเหมือน CC ครีมเลยคือเขาจะมีไอตัวเป็นแบบเหมือนเพร์ลที่ผสมแบบโทนสีทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะนิดนึงนะคะเพื่อ
เหมือนแบบทาไปแล้วมันจะกระจายแสงผิวมันจะสวยแล้วมันก็จะเบลอพวกรูขุมขนต่างๆด้วยนะคะคือถ้าเทียบกันกับสูตรอื่นๆนะคะสีเบจจะเป็นสูตรที่ทาแล้วผิวเนียนที่สุดนะคะตัวนี้ได้รับรางวัลอันดับ1ด้วยนะคะก็ลองไปใช้กันดูค่ะต่อไปมากันที่ตัว primer กันบ้างทุกคนจริงๆก็ไม่ค่อยเซอร์ไพรส์นะเพราะว่าญี่ปุ่นอะชอบแบรนด์ Givenchy พอสมควรนะเรื่องงานผิวนะคะในปีก่อนๆตัวรองพื้นที่ออกมาก็ได้รับรางวัลอันดับ1นะคะแล้วก็มาปีนี้นะคะเขาออก primer มาใหม่ทุกคนคือออกมาเป็นสีต้องรีวิวไว้แล้วใช้ดีมากใช้ดีทุกสีเลยนะคะที่ญี่ปุ่นอะสีม่วงจะดังนะคะเพราะว่าปรับผิวให้สว่างสดใสกระจ่างใสนะคะแต่ส่วนตัวบ้างที่บ้างชอบสุดสีเขียวค่ะทุกคนตัวนี้มันจะเป็น primer ที่ผสมเรียกว่าเซรั่มเข้าไปนะคะมันเป็นไฮบริดเซรั่ม primer แล้วกันนะเพราะว่าทาไปแล้วเนี่ยนอกจากได้ผิวที่เรียบเนียนนะคะเขาก็จะผสมสีแล้วก็ผสมพวกสารบำรุงผิวที่แตกต่างกันในแต่ละสีหมดเลยนะคะสีเขียวที่บ้างชอบเนี่ยเพราะว่าเขาผสมวิตามิน B5 ค่ะก็คือมันจะช่วยในการปลอบประโลมผิวนะคะก็เวลาที่เรารู้สึกว่าระคายเคืองคือบ้างเป็นคนที่ผิวระคายเคืองง่ายไวต่อสภาพอากาศนะคะตัวนี้มันก็จะช่วยอย่างแบบเวลาที่เราร้อนจัดๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือปลอบประโลมผิวได้ดีนะคะไม่ทำให้ผิวของเราแดงง่ายแล้วก็ไม่ทำให้แบบมันขึ้นแบบผื่นหรือว่าเห่อะขึ้นมานะคะจีวองชีตัวนี้ก็เลยจะชอบมากสำหรับสีเขียวค่ะแล้วก็ตัวแป้งนะคะทุกคนที่ได้รับรางวัลอันดับ1ในไทยดังมากอาจจะดังกว่าญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะในไทยแบบฟีเวอร์จริงๆนะคะนั่นคือแป้งจาก Kanebo นะคะตัวเนี้ยเนี่ยเพิ่งออกสูตรใหม่มาล่าสุดนะคะซึ่งโอ้โหเหมือนแป้งคนละแบรนด์ไปเลยนะคะกับสูตรเก่านะคะสูตรใหม่เนี่ยเนื้อเนียนละเอียดมากๆทาไปแล้วกระจายแสงได้ดีนะคะไม่ได้ปกปิดเท่าไหร่แต่ว่าผิวสวยมากสวยเหมือนไม่ได้ทาแป้งเก่งมากนะคะรุ่นนี้ ต่อไปมากันที่รองพื้นดีกว่าทุกคน รองพื้นเป็น1หมวดนะคะที่ต้องมีครบ3อันดับเลยเซอร์ไพรส์มากอันดับ1นี่เอาให้ดูก่อนอันดับ1 2 3อันดับ2อันดับ3อยู่ไหนอันดับ3อยู่นี่ชึบนี่ค่ะ อันนี้ก็คืออันดับ1 2แล้วก็3นะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันแต่ละหมวดเลยโดยเริ่มจากอันดับที่1กันก่อนนะคะจาก Estée Lauder ค่ะทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับตัว Double Wear อยู่แล้วเนาะแต่ว่าอันเนี้ยคือการปรับสูตรใหม่ในรอบหลายปีของเขาและมาใหม่ครั้งนี้ก็คือปังมากรองพื้นที่บนหน้าบ้างวันนี้นะคะจาก Estée นะคะเพราะว่าวันนี้ลุยงานเช้ายันดึกนะคะตัวนี้คือแบบมันติดทนจริงๆนะคะแต่ว่ามันดีกว่าสูตรเดิมใครที่เคยใช้สูตรเดิมนะคะลบภาพเก่าๆไปก่อนนะคะเพราะว่าสูตรใหม่อะเขาผสมโพลิเมอร์ตัวใหม่มันจะทำให้เกาะผิวได้ดีขึ้นรอบนี้เขาเคลมว่า36ชั่วโมงเลยนะทุกคนข้ามวันกันไปเลยนะคะแล้วก็ไม่แห้งด้วยจุดที่ต้องชอบมากๆคือเนื้อของเขาอะเป็นเนื้อแบบใหม่มันเรียบเนียนมันแบบเอาจริงปะมันมีฟีลแบบ Luxury Brand แบบดีๆเลยอะทุกคนฟีลคล้ายๆกับตัว Dior Matte นะคะแต่ว่ามันแบบมันติดทนกว่ามากๆอะอันเนี้ยคือแบบเวิร์กมากแล้วก็อีกหนึ่งอย่างทุกคนอันนี้คือความลับดารานะคะเวลาที่เขาแบบเหมือนถ่ายทำหนังแล้วแบบเหมือนต้องมีฉากซบต้องแบบโดนเสื้อผ้าโดนแบบอะไรอย่างงี้นะคะเขานิยมใช้ Estée ตัวนี้ค่ะในการแต่งหน้าค่ะเพราะว่ามันจะไม่ติดเสื้อผ้าทุกคนตัวเนี้ยคือแบบ ใครสายติดทนแน่นๆนะคะจัดไปเลยค่ะ Estée Lauder เลิศส่วนอันดับที่2นะคะจาก Dior ค่ะทุกคนอันนี้จะเป็นรองพื้นสูตรใหม่นะคะ Forever Skin Glow นะคะ Dior ออกมา2สูตรคือสูตร Glow กับสูตรตัว Wear นะคะ Wear ก็จะแบบกึ่งแมตต์นิดนึงถามว่าชอบสูตรไหนมากกว่ากันชอบทั้งคู่แต่ Glow นี่ Glow จริงๆนะบอกเลยว่า Glow เลยนะคะก็คือมันทำให้ผิวของเราดูเหมือนแบบ ไม่ได้ทารองพื้นอะคือเนื้อเขาค่อนข้างบางเบาแต่ว่าปกปิดนะแล้วก็เคลือบเนียนไปกับผิวเลยนะคะแต่ว่าก็ยังคงความชุ่มชื้นเล่นแสงอยู่นะคะตัวนี้ก็ผิวสวยสไตล์คนญี่ปุ่นชอบทาบางๆก็คือเหมือนเป็นผิวของเราจริงๆเลยค่ะชิ้นเนี้ยเขาเคลมว่าติดทน24ชั่วโมงนะคะเอ่อก็ถึงนะแต่ว่าก็ยังมีแบบตกร่องนิดหน่อยนะคะถ้าเทียบแล้วก็คือ Estée ค่อนข้างจะทนแล้วก็เสถียรมากๆในเรื่องของการติดทนนะแต่ว่าถ้าเรื่องผิวสวยก็ตัวนี้ก็สวยอะเขาจะแบบผสมพวกสารบำรุงแล้วก็ออยล์ที่มันเล่นแสงได้สวยค่ะสวยสไตล์ผิวลักชูตัวนี้เลยค่ะนี่คือ3แบรนด์ที่ไม่ใช่แบรนด์ญี่ปุ่นหมดเลยแต่ว่าได้รับรางวัล Best ในญี่ปุ่นนะคะ อืมแปลกมาก อันนี้อันดับที่3นะคะ
จะเป็น Double Serum Foundation นะคะจะเป็นครั้งแรกของคาแรงที่เมื่อกดเนื้อเซรั่มออกมาแล้วเนี่ยมันจะออกมาทั้ง2ช่องนี้จะเป็นตัวเซรั่มบำรุงผิวของเรานะคะช่องนี้ก็จะเป็นฟาวเดชั่นซึ่งพอผสมกันแล้วเนี่ยมันเป็นสัดส่วนทองคำอ่ะมันกำลังดีเลยทุกคนมันแบบเหมือนทาเซรั่มที่มีสีแล้วก็ปกปิดได้ดีด้วยยิ่งทาผิวก็ยิ่งสวยนะคะยิ่งบำรุงผิวตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีค่ะถ้าพูดเรื่องสีนะคะสีเนี่ยเอสเต้เนี่ยมันจะใช้สี 1C0 เลือกยากนิดนึงอันนี้จะออกคูลโทนนิดนึงนะคะแล้วก็ตัว Dior นะคะจะใช้ 0N นะคะส่วนคาแรงนะคะของมันจะใช้เป็น L1C นะคะเพิ่งเข้ามาในไทยเลยตอนแรกแบบเป็นสีเข้มๆนะคะตอนนี้สีอ่อนสุดเข้าไทยแล้วนะคะไปจัดตามได้เลยค่ะเมื่อกี้จะเป็นหมวด Liquid Foundation นะคะมากันที่ Gel Foundation นะคะอันดับ1ปีนี้จากเคสค่ะทุกคนราคาย่อมเยาด้วยนะคะซึ่งเคสสูตรนี้นะคะจะเป็นสูตร Jelly Foundation เนื้อเขาจะมีความแบบดึงๆคล้ายๆกับเจลลี่นิดนึงทาไปแล้วเนี่ยเรียบเนียนนะคะแต่ว่ายังมีความรู้สึกว่าแบบมันมีความหนานิดนึงเหมือนกันนะทุกคนมันแบบเจลเคลือบผิวอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็จะตึงๆผิวนิดนึงแต่ว่าติดทนมากๆแล้วก็ปกปิดได้ดีมากๆนะคะสูตรนี้เป็นสูตรที่คนญี่ปุ่นชอบใช้ค่ะเวลาที่เหมือนต้องไปเจอแดดเจอสภาพอากาศที่แบบมันต้องอดทนนิดนึงอะเจอฝนอะไรอย่างงี้นะคะแต่ว่ายังคงความชุ่มชื้นได้อยู่แต่ก็คือความมันส่วนเกินไม่ค่อยออกมานะเขาเรียกอะไรคุมมันแต่ว่าไม่ทำให้หน้าของเราแห้งตึงค่ะถัดไปมากันที่ Cushion Foundation นะคะอันดับที่1จาก Paul and Joe ค่ะทุกคนคือของบ้านมี2รุ่นเลย2สีไม่ใช่2รุ่น2สีนะคะคือ Paul and Joe เนี่ยเขาออกตัว Cushion Foundation มานะคะซึ่งเป็นตัวที่ปรับปรุงสูตรใหม่ล่าสุดแล้วก็มีสีใหม่ด้วยอันนี้จะเป็นสีเบอร์00นะคะมันจะออกสีชมพูนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยมันทำหน้าที่คล้ายๆ primer เลยทุกคนก็คือปรับผิวของเราให้มันแบบดูสว่างกระจ่างใสแล้วก็เป็นสูตรprotecting นะคะ protecting นั่นก็หมายถึงว่าผสมกันแดดแบบจัดเต็มเลยนะคะทาตัวเดียวจบแต่ข้อควรระวังนิดนึงทุกคนตัวนี้นะคะต้องรู้สึกว่าถ้าทากับรองพื้นหรือว่ากันแดดที่มันมีโพลิเมอร์ในการเคลือบผิวอะมันจะเป็นขุยๆเป็นขี้ไคเหมือนกันตัวนี้นะจาก Paul and Joe นะคะก็ต้องลองแบบดูส่วนผสมกันดีๆนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าทาในแบบลายของ Paul and Joe ด้วยกันคือผิวแบบสวยเจ้าหญิงมากสวยมากนะคะแต่ถ้าทาสลับแบรนด์บางทีแบบส่วนผสมมันแอบตีกันนิดนึงจึงเป็นเหตุผลนะคะที่ชอบบอกทุกคนนะคะว่าแบบถ้าใช้รองพื้นแบรนด์ไหนแล้วอยากได้ผิวแบบสวยตามที่เขาเคลมไว้ก็ใช้ไพรเมอร์แบรนด์นั้นไปด้วยกันแดดแบรนด์นั้นไปด้วยได้เลยนะคะแล้วก็อีก1สีสีที่ขายดีของเขาก็จะเป็นสีที่มันเป็นสีเนื้อนิดนึงนะคะตัวนี้นะคะเบอร์01นะคะก็คือจะเป็นทั้งกันแดดไพรเมอร์แล้วก็เป็นรองพื้นในตัวทาตัวเดียวจบนะคะจาก Paul and Joe นะคะถัดไปเป็น Base CC BB Cream นะคะอันนี้จาก Decote ค่ะทุกคน Decote ก็ได้รับรางวัลอีกแล้วนะคะต้องมีสูตรเก่ากับสูตรใหม่อันนี้คือสูตรเก่าหน้าตาสูตรเก่ากับสูตรใหม่นะคะสูตรใหม่เนื้อมันดีกว่าเดิมอะทุกคนมันรู้สึกว่ามันเกาะผิวได้ดียิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ติดทนกว่าสูตรเดิมสีไม่ได้ดรอปขึ้นเท่าสูตรเดิมนะคะสูตรเดิมก็คือดีอะเนียนๆผิวนะคะเพิ่งจะใช้เป็นเบอร์01นะคะแต่แอบรู้สึกว่าผิวเราอาจจะขาวขึ้นหรือไม่เราอาจจะติดเทรนด์สมัยนี้ว่าแบบต้องรองพื้นต้องแบบไมนัสนิดนึงนะคะคือรู้สึกว่าเบอร์01มันทาแล้วมันเนียนไปกับผิวแต่ว่ามันก็เข้มกว่าผิวไปนิดนึงอยากให้เขามีเบอร์ที่มันอ่อนมากกว่านี้นะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็คือเขาจะเป็นทั้งกันแดด SPF 50 บวก PA 4 บวกคือสูงสุดเลยนะแล้วก็มีสีด้วยเพราะฉะนั้นทาไปผิวมันก็จะเนียนๆสวยเลยค่ะจบเลยในชิ้นเดียว มากันที่เคสอีก1ชิ้นนะคะนี่จะเป็นเจลลี่คอนซีลเลอร์ค่ะเขาออกมาหลายสีใช้สนุกมากอันนี้ก็รีวิวไว้แล้วนะคะทุกคนสีที่ชอบใช้ซ้ำๆนะคะก็จะเป็นสีส้มกับสีฟ้านะคะเพราะว่าเอาไว้อำพรางพวกรอยอารยธรรมต่างๆบนใบหน้าของเราได้ดีนะคะจริงๆเนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือว่ามันติดทนนะคะแล้วก็จะมีเทคโนโลยีเซรั่มเจลลี่นะคะที่ทำให้เนื้อของมันนะสมูทเรียบเนียนไปกับผิวของเรานะคะส่วนอันดับ2นะคะก็เป็นคอนซีลเลอร์จากเซซานนะคะตัวนี้สีฟ้าถ้าถามว่าฟ้าไหนดีกว่ากันนะทุกคนฟ้านี้ ฟ้าเซซานที่ได้รับรางวัลอันดับ2นะคะเพราะรู้สึกว่าเนื้อของเขามันโปร่งกว่าแล้วก็มันเกลี่ยได้ง่ายมากกว่าคือของเคสเนี่ยมันจะมีความทึบ
นิดหนึ่งทึบกว่าแล้วกันไม่ใช่ทึบเลยนะคะคือพิกเมนต์เขาแน่นจริงๆของเคทก็คือปกปิดได้กริบมากกว่าแต่สำหรับสีฟ้านะคะต้องชอบเซซานที่ได้รับรางวัลอันดับ2นะคะตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ผิวบริเวณที่เราทามันดูป๊อปอัพขึ้นเราไม่ได้ทาทั้งหน้านะเราจะทาแค่แบบที่โซนอย่างวันนี้ที่ทามาที่โซนนะคะแล้วก็ตรงหน้าแก้มตรงนี้นิดนึงทำให้หน้าของเราดูแบบมีมิติมากขึ้นแล้วก็เนื้อของเขาอะผสมแบบสารบำรุงผิวค่อนข้างเยอะ14ชนิดเลยนะคะก็คือทาไปแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าผิดกับผิวเท่าไหร่ทาแล้วก็บำรุงไปด้วยประมาณนี้แล้วก็ราคาน่ารักมากๆต่อไปมากันที่ชิ้นนี้กันบ้างนะคะจะเป็น Setting Spray จากเคทนะคะซึ่งเขาได้รับรางวัลอันดับ1ในหมวด Setting Spray ค่ะเคทนี่ครองรางวัลเยอะอยู่นะปีนี้เขาทำออกมาได้ดีนะคะตัวนี้มันจะเป็น setting spray ที่คุมมันแต่ว่ายังล็อกความชุ่มชื้นให้ผิวด้วยนะคะตอนแรกฉีดไปรู้สึกว่าแมตเหมือนกันนะแต่ว่าพอใช้ไปต่อเนื่องก็ไม่ได้แบบแมตมากขนาดนั้นเพราะว่าเวลาที่ต้องใช้ setting spray ที่มันแบบเป็นสูตรแมตอะทุกคนพอใช้ต่อเนื่องสักประมาณ 3-4 วันอะผิวมันจะแบบรู้สึกแล้วตึงๆแห้งๆนะคะแต่ว่าของเคสเนี่ยไม่เป็นนะคะก็คือสเปรย์ของเขาละอองละเอียดมากๆ ทำละอองได้ดีมากๆ แล้วก็กลิ่นน่ะมันจะเป็นกลิ่นออกแนวซิตรัสนะคะสดชื่นมากแล้วก็ล็อกเมคอัพของเราได้ดีหน้าร้อนนี้นะคะไปจัดตามได้เลยนะคะเพราะว่าใช้ดีมากๆที่ญี่ปุ่นขายดีมากทุกคนแต่ว่าในไทยอะมีนะ ส่วนอันดับที่2นะคะอันนี้จาก Maybelline นะคะรีวิวไปหลายรอบแล้วแต่ว่าไม่มีของในที่นี้เพราะว่าน้องหัวตันไปเรียบร้อยแล้วนะคะคือด้วยความที่ป้างอะซื้อมิสเยอะนะคะเป็นคนชอบใช้มิสสเปรย์นะคะแล้วไม่ได้ใช้น้องไปสักแบบประมาณเป็นเดือนอะมาใช้อีกทีก็คือหัวมันตันค่ะด้วยความที่ละอองสเปรย์ของ Maybelline น่ะเขาบอกว่าเขาจะเป็นไมโครมิสนะคะก็คือหัวแบบฉีดออกมาได้ละเอียดมากๆ แล้วเขาเป็นแบบเขาเรียกเป็นไบเฟสคือต้องเขย่าเพื่อผสมนะคะมันก็จะมีแบบทั้งแบบแป้งช่วยบล็อกความมันแล้วก็มีออยล์อะไรต่างๆมันก็เลยตันกรณีที่เราไม่ได้ใช้มันบ่อยๆนะคะแต่ว่าถามว่าดีไหมดีมากเพราะว่าซื้อใช้ซ้ำบ่อยมากแล้วนะคะสำหรับ Maybelline ในไทยฮิตมากแล้วแต่ว่าที่ญี่ปุ่นเขาเพิ่งเข้ากันไม่นานค่ะมากันที่ชิ้นนี้บ้างดีกว่าอันนี้นะคะอันนี้จะเป็นมาสคาร่าปีนี้ได้รับรางวัลอันดับ3ค่ะคืออันดับ1เนี่ยจะเป็น Majolica นะอันดับ2จะเป็น Etouce นะคะส่วนอันนี้เนี่ยจาก Heroin Make นะคะอันดับ3นะคะเขาจะเป็นมาสคาร่าที่ทางตัวแบรนด์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นสูตรกันเยิ้มและล็อกขนตาได้งอนเด้งดีที่สุดเท่าที่เขาเคยผลิตมาสคาร่ามาซึ่งถามว่าจริงไหมจริงมากๆทุกคนคือบ้างอะเป็น FC ที่เหนียวแน่นมากของแบรนด์นี้นะคะแบรนด์เจ้าหญิงแบรนด์ Kiss Me นะคะ Kiss Me Heroin Make ที่ญี่ปุ่นจะเรียกว่า Heroin Make ส่วนในไทยจะเรียกว่า Mascara Kiss Me นะคะเหมือนกันเจ้าของเดียวกันเจ้าเดียวกันและชิ้นเดียวกันเลยนะคะตัวนี้เนี่ยเนื้อของเขาดีที่สุดเท่าที่ Kiss Me เคยมีมาก็แล้วกันนะคะเพราะว่ามันล็อกทุกอย่างให้แบบอย่างวันนี้ที่ใช้มาก็คือปัดแล้วก็แบบคือความงอนก็คืออยู่เช้ายันค่ำเลยทุกคนแล้วก็เรื่องความติดทนนะคะในสูตรเก่าๆยังมีเลอะใต้ตาบ้างเวลาหนังตาเรามันแต่ว่าสูตรนี้เนี่ยเรียกว่าน้อยมากจนแทบจะไม่มีบางวันที่แบบหน้ามันไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรอะทาออยล์หรือว่าทากลิตเตอร์ที่มันเป็นออยล์ๆตรงเนี้ยแทบจะไม่มีเลยนะคะสูตรนี้ดีมากๆซึ่งเขาจะออกมาด้วยกัน2สูตรใหม่นะทุกคนก็คือจะมีสูตรที่เน้นความยาวนะคะสูตรลองกับสูตรวอลลุ่มนะคะที่ญี่ปุ่นสูตรลองจะดังกว่าสูตรวอลลุ่มนะคะส่วนตัวแป้งเนี่ยใช้แล้วทั้งคู่ชอบสูตรวอลลุ่มมากกว่านิดนึงแต่ว่าถ้าสูตรลองก็คือมันจะแยกขนตาเป็นช่อเป็นเส้นได้สวยกว่าก็แล้วแต่ชอบนะคะแต่ถ้าวอลลุ่มก็คือแบบขนตาฟูแบบสายฝอเลยทุกคนมากันที่ชิ้นนี้ดีกว่าคือตำนานของญี่ปุ่นค่ะดินสอเขียนคิ้วจากแบรนด์ Excel ทุกคน แบรนด์นี้เนี่ยทุกคนอาจจะคุ้นเคยกับหน้าตาอย่างนี้แบบนี้เคยรีวิวไปหลายรอบแล้วก็บอกว่าเมื่อไหร่จะเปลี่ยนแพ็กเกจหน้าตามันดูเชยดูโบราณมากสักพักหนึ่งเฮ้ยเพิ่งเปลี่ยนแพ็กเกจแล้วก็ดูดีขึ้นคืออาจจะแบบโอ้โหไม่ได้ดูเลิศหรูอลังการแต่ว่าดูทันสมัยขึ้นเยอะมากๆนะคะดินสอเขียนคิ้วของแบรนด์ Excel ใครที่ยังไม่เคยใช้กรุณาไปหาซื้อนะคะเพราะว่าน่าจะดีที่สุดแล้วดีที่สุดเท่าที่เคยใช้มาแต่ก่อนชอบใช้ Tom Ford แท่งหนึ่งก็หลายพันใช่ไหม แต่เอาจริงๆป่ะ Excel ดีกว่า Excel ดีกว่าจริงๆทุกคนเพราะว่ารอบนี้นะคะเขาปรับเนื้อใหม่มันสมูทมันแบบเขียนแล้วมันแบบโอ้โหมันไม่เป็นก้อนเลยอะแล้วเนื้อเขาอะมันไม่ทึบเนื้อมีสีแต่สีโปร่งมันดูธรรมชาตินะคะดูแบบ
ไม่คิ้วปลิงอะอันเนี้ยคือดีมากแล้วก็ตัวแปรงตัวนี้นะคะตัวแปรงที่มันแบบเอาไว้ปัดนุ่มมากยิ่งขึ้นนะคะมันทำให้แบบอุ๊ยทุกอย่างมันลงตัวอันเนี้ยคือแบบเป็นรุ่นที่ Excel ทำออกมาได้ดีขึ้นมาอีกจากเดิมรุ่นเดิมมันก็ดีมากๆอยู่แล้วตัวนี้ดีขึ้นแบบไม่มีอะไรเทียบอะทุกคนดีจริงๆแล้วราคาแค่หลักร้อยน่ารักมากๆในไทยต้องไม่มั่นใจว่าตามดองกิจะมีหรือเปล่านะคะแต่ว่าที่ญี่ปุ่นก็คือหาซื้อได้ทุกร้านขายยาเลยค่ะ อ้ออันเนี้ยได้รับรางวัลอันดับ2นะทุกคน ซึ่งอันดับ1ที่ได้นะคะจากเคสอีกแล้วทุกคน เคสตัวเนี้ยเพิ่งเคยใช้นะคะ แต่ว่าส่วนตัวไม่ได้ชอบ เพราะว่ามันเรียวเกินไปทุกคน คือมันเหมาะกับคนที่ต้องวาดคิ้วเป็นเส้นน่ะเออ เพราะว่าความเรียวของหัวแปรงเขาอะ0.8มิลมันเล็กมาก มันเหมาะกับไว้วาดเส้นซึ่งบ้างไม่ใช่นะคะบ้างชอบถมคิ้วก็จะใช้ Excel มากกว่า ใครที่ชอบวาดเส้นไปซื้อเคสค่ะ ในไทยมีนะจ๊ะ ถัดไปมาที่ชิ้นนี้กันบ้างนะคะ ได้รับรางวัลอันดับหนึ่งนะคะในหมวด Color Lip Care นะคะ คือบ้างก็ชอบใช้มากนะคะ อันนี้ออยจาก Dior นะคะ คือหนึ่งอย่างคือแพ็กเกจมันน่ารักมันน่าใช้นะแล้วก็ตัวเนื้อออยล์ของเขาอะเคลือบปากได้ดีโดยที่ไม่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันเหนียวหรือว่ามันเป็นเส้นมันเป็นอะไรอย่างนี้นะคะตัวลิปออยล์ของเขาเนี่ยดังหลายสีเลยทุกคนสีที่ญี่ปุ่นขายดีจะเป็นเบอร์77นะคะแล้วก็สีที่บ้างชอบใช้จะเป็นเบอร์7007นะคะสีนี้จะเป็น Limited เฉพาะตัว at Cosme Store ด้วยนะคะที่ญี่ปุ่นจะไม่ได้วางขายทั่วไป ก็ลองดูนะคะ มันจะเป็นสูตรที่ผสมกับสารบำรุงริมฝีปากให้ปากของเราอิ่มฟูแล้วก็เด้งมากยิ่งขึ้น อันนี้ค่ะลิปออยล์จาก Dior นะจ๊ะ ส่วนอันดับที่2เนี่ยจาก NARS นะคะทุกคน NARS อันนี้เคยรีวิวไปแล้วแต่หาของไม่เจออะหาไม่เจออะคือเนื้อของเขามันจะเป็นเนื้อบาล์มแล้วก็ให้สีที่มันแบบเชียร์นิดนึงก็คือมีความโปร่งคือทาไปแล้วเนี่ยยังรู้สึกว่าเห็นสีของริมฝีปากของเราอยู่มันแบบดูธรรมชาติอะใครที่ไม่ได้แต่งหน้านะคะก็สามารถใช้บาล์มของ NARS นี้ได้เลยแล้วก็เนื้อของเขาก็คือแบบไม่ทำให้ปากของเราแบบเงาจนเกินไปมันดูธรรมชาติเอาเป็นว่า ทาบำรุงธรรมชาติมีสีนิดหนึ่งสวยค่ะส่วนอันดับที่3ของเขาบางก็มีนี่จากลาแมนะคะของบางเนี่ยชอบใช้อยู่3สีนี้นะคะสีแรกนะคะที่ชอบสุดก็คือสีแบร์นั่นเองไม่มีสีเพราะว่าทาไปแล้วปากมันแบบฟูสวยสุดเลยตัวนี้ปากฟูสุดเลยนะคะแต่สีที่ทาบ่อยสุดก็คือ Petal นะคะจะเป็นสีใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาไม่นานตัวนี้จะออกโทนชมพูน่ารักมากๆนะคะแล้วก็สีที่ดังสุดในญี่ปุ่นคือสีฮันนี่นะคะฮันนี่เนี่ยมันจะเป็นสีออกแนวเบจนิดนึงทุกคนก็จะดูธรรมชาติเป็นสีแบบสไตล์คนญี่ปุ่นชอบนะคะอันนี้เนี่ยก็แน่นอนนะคะลาแมก็จะมี Miracle Broth นะคะแล้วก็พวก restorative ferment ต่างๆในการกู้บำรุงผิวให้แบบผิวที่มันเขาเรียกอะไรอะผิวที่มันพังๆริมฝีปากแห้งๆพังๆมันดูแบบอวบอิ่มมากขึ้นนะคะดูฟูดูเต็มมากยิ่งขึ้น ไปพร้อมๆกับการมีสีเป็นลิปสติกได้เลยสีสวยด้วยนะคะลองไปดูค่ะถัดไปมาที่ชิ้นที่ป้ายยาและให้เบสนะคะส่วนตัวบ้างให้เบสไปตั้งแต่ปีที่แล้วละเป็นแบบเบสบลัชของแบงค์นั่นเองนะคะจากตัวฟิเซ่นะคะทุกคนจะเป็นบลัชสูตรใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาในช่วงสิ้นปีที่ผ่านมานะคะทำได้ดีมากนะคะและนี่คือ2สีที่บ้างชอบใช้บ่อยๆนะคะสีที่ใช้บ่อยสุดจะเป็น PK6 นะคะก็คือป้ายยาไปหลายรอบแล้วนะคะว่าของเขาเนี่ยมันจะมี2ช่องใช่ไหมช่องแรกนะคะสีเนี้ยมันจะเป็นแบบเนื้อคล้ายๆโมจิคือนุ่มๆนะคะแล้วก็เป็นสีเบจก็คือหมายถึงว่าเราทาสีนี้ก่อนสีอ่อนก่อนทั่วเลยนะทั่วเลยเพื่อปรับผิวตัวเนี้ยมันจะเบลอรูขุมขนด้วยนะคะแล้วก็ทำหน้าที่เป็นเบสให้เรานะคะเพราะฉะนั้นช่องเนี้ยมันจะมีความวาวมากคือบางคนอ่ะจะกังวลว่าแบบไอ้ตรงหน้าแก้มเรารูขุมขนมันเห็นชัด ถ้าทาไอ้วาวๆไปเลยนี่ดูขุมขนเบิกบานจะเห็นชัดขึ้นไปอีกนะคะเขาก็เลยดีไซน์มาให้มีสีตัวเนี้ยมันจะผสมโพลิเมอร์นิดนึงทุกคนมันจะแบบเบลอรูขุมขนไปก่อนแล้วก็ทำให้สีที่2นะคะที่มีความวาวตัวเนี้ยมันสวยขึ้นแล้วก็ไม่ไปเน้นตัวรูขุมขนกว้างๆของเรานะคะอันนี้ก็แบบดีมากๆแล้วก็ส่วนที่ชอบอีกหนึ่งอย่างก็คือแปรงของเขานะคะเป็นแปรงที่หนาแล้วก็นุ่มมันใช้งานได้จริงแทบจะไม่ต้องแบบไปหยิบแปรงมาปัดได้เลยคือใช้แปรงที่อยู่ในตลับนี้ได้เลยค่ะ แล้วอันเนี้ยราคาดีมากแค่แบบไม่กี่ร้อยอะไปซื้อดูนะคะในไทยไม่เข้าอะทุกคนต้องไปที่ญี่ปุ่นนะคะ
ส่วนอ้อลืมบอกไป ลืมอวยยศเขาจะได้รางวัลอันดับ 2 ในหมวด Blush นะคะ แต่ว่าได้รางวัลอันดับ 1 ในหมวด Blush Low Price นะคะ หมวด Blush ราคาน่ารักอะไรแบบนี้นะคะ ก็เอาเป็นว่าใช้ดีแล้วกันไปซื้อซะนะคะ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งนี่มี3 สีเลยนะคะจาก Shiseido ค่ะทุกคน อันเนี้ยใช้ดีมาก แล้วก็ซื้อครั้งหนึ่งใช้คุ้มมากนะคะ คือ Shiseido ดีไซน์สินค้าตัวนี้ออกมาให้ใช้ได้ทั้งหน้าเลยทุกคน ไม่ใช่แค่แก้ม แต่ว่าใช้ตา ใช้แบบได้หมดเลยนะคะสีที่ดังสุดในญี่ปุ่นจะเป็นสีเบอร์ 01 นะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูชึบนี่ 01 มันจะเป็นคูลโทนนิดนึงนะ รุ่นนี้ที่ดังที่ญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าเนื้อสัมผัสของเขาอะมันมีความนุ่มลื่นทุกคน เพราะว่าความลับของเขาคือเขาผสม Liquid Skincare เข้าไป มันก็เลยจะไม่เป็นแป้งไม่ค่อย fall out นะคะ ทาไปแล้วเนี่ยมันแบบเรียบลื่นไปทั้งผิว ซึ่งวันนี้ตาแก้มนะคะใช้อันนี้หมดเลย Shiseido นะคะ แต่ว่าของบางเนี่ยจะใช้เป็นเบอร์ 1 กับเบอร์ 4จำไม่ผิดเบอร์ 4ใช่ นี่นะคะจะเป็นเบอร์ 4 ก็จะเป็นโทนวอร์มนิดนึงนะคะผสมกับโทนคูลสวยกำลังดีค่ะตัวนี้วาวสวยใช้ได้หมดเลยทั้งใบหน้านะคะแล้วก็เนื้อเรียบลื่นไปกับผิวไม่แบบดูเป็นแป้งไม่ด้านด้วยสวยมากค่ะมาที่พาเลตชิ้นนี้นะคะจากฟูจิโกะนะคะชิ้นนี้ไม่ได้มีขายในไทยนะทุกคนอันนี้ต้องไปซื้อมาที่ญี่ปุ่นนะคะเขาได้รับรางวัลอันดับ 1นะคะเป็น Best Face Palette นะคะคือมันเป็น Multi Palette ทุกคนก็คือ Palette เดียวแล้วก็ใช้ได้ทั่วหน้ามันจริงๆมันเป็นเทรนด์ของญี่ปุ่นแหละเพราะว่าที่ญี่ปุ่นไอตัวเขาเรียกอะไร Multi Function อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันดังมากซึ่ง Palette อันเนี้ยที่เพิ่งซื้อมาเพราะว่าคำนั้นเลยนะคะ Multi Function นั่นเองนะคะคือเห็นว่าเฮ้ยพกตลับเดียวใช่ป่ะใช้ได้ทั้งเนี่ยเขาบอกว่าใช้ได้ทั้งเป็นแบบแก้มนะคะเป็นไฮไลท์นะคะใช้กับตาก็ได้แล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรที่เขียนคิ้วก็ได้เหมือนกันเป็นอายไลเนอร์ก็ได้เหมือนกันก็เลยลองซื้อมานะคะถามว่าดีไหมก็ดีทุกคนแต่มันไม่ได้ดีขนาดนั้นน่ะเพราะว่าเนื้อสีของเขามองว่ายังทำค่อนข้างธรรมดาแต่ว่าคอนเซปต์อะดีเลยนะแล้วก็การที่เขาเลือกสีมาประกอบเป็นแบบ1พาเลตอันเนี้ยก็คือดีนะคะแต่ว่าตัวเนื้อสีคุณภาพเนื้อสีอะยังไม่ถึงยังรู้สึกว่าแบบเฉยๆนะคะอันนี้ก็เรียกว่าเอาไว้พกยามจำเป็นเรียกว่าติดกระเป๋าเอาไว้นะคะแต่ว่าไม่ได้ใช้ทุกวันไม่ได้เลิฟขนาดนั้นด้วยนะคะก็ลองดูแล้วกันนะคะจากฟูจิโกะนะคะมากันที่ความหอมๆกันบ้างนะคะนี่ค่ะอันนี้คือเจลอาบน้ำใช่ไหมโอเค Essence Body Wash นะคะเจลอาบน้ำนะคะจากทาง Decote นะคะทุกคนชิ้นนี้เป็นชิ้นที่หลงรักในความนุ่มของฟองทุกคนคือเนื้อเขาเป็นเจลอะแต่ว่าพอลูบไปที่ผิวเปียกๆของเราอะมันจะเปลี่ยนเป็นฟองแบบละเอียดอะแล้วแบบเป็นฟองแบบนุ่มๆเอาเรียกได้ว่ายิ่งถูยิ่งแบบเพลินอะแล้วมันหอมมากทุกคนคือตัวนี้มันจะเป็นกลิ่นแบบ Fresh Floral Musk นิดนึงนะคะจากทาง Decote เป็นกลิ่นแบบลักชูของทาง Decote เขาเลยแล้วก็อัดแน่นเรียกว่าเป็นเซรั่มบำรุงผิวในการอาบน้ำก็ว่าได้ราคาก็แรงตามคาดนะคะ1,000 กว่าบาทแต่ก็คือแบบใช้ดีจริงๆนะคะแล้วก็ลองสังเกตหัวของเขานะหัวของเขาอะไม่ได้ดีไซน์ออกมาให้แบบเป็นหัวใหญ่ๆเหมือนครีมอาบน้ำทั่วไปคือใช้เพียงแค่นิดเดียวแต่ว่าฟองมันแบบได้เยอะเพราะฉะนั้นขวดหนึ่งอันนี้คือใช้มานานแล้วนะก็ยังไม่หมดนะคะใช้ดีมากๆแล้วก็หอมมากเป็นผู้หญิงแบบคุณหนูขามากๆอะอันเนี้ยใช้ดีจริงๆค่ะมีอีก1ชิ้นค่ะอันนี้จาก Tree นะคะแต่ว่าอันนี้จะหมดแล้วนะคะชิ้นนี้ก็หอมมากๆจริงๆราคาเขาก็ใกล้ๆกันแหละนะ Decote อาจจะแพงกว่านิดหน่อยนะคะส่วน Tree เนี่ยเน้นเรื่องกลิ่นที่มีความแบบผ่อนคลายจิตใจนะคะอันนี้จะเป็นกลิ่นแบบคุณหนูขาสวยแล้วก็วิปโฟมนุ่มอันเนี้ยเลิศจริงๆทุกคนอยากให้ลองมันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆในการอาบน้ำอะวิปโฟมเขาคือแบบดีอะต้องแบบถูไปเรื่อยๆนะมันฟองก็จะยิ่งขึ้นนะคะส่วนอันนี้นะคะจะเป็นเจลอาบน้ำเรียกว่ารวม AHA จากพืชจากธรรมชาตินะคะคือตัวเนี้ยที่ดังที่ญี่ปุ่นเพราะว่าเขารีวิวกันว่ามันช่วยลดพวกสิวที่หลังได้ดีหรือว่าสิวที่แบบอกหรือว่าส่วนที่แบบ
เราไม่ค่อยได้ไปดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบหลายคนชอบเป็นสิวนะคะเพราะว่าเขาจะมีพวกกรดจากธรรมชาติในการผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนสามารถใช้ได้แบบเช้าเย็นมันก็เลยแบบผลัดไปเรื่อยๆผิวมันก็เลยดูใสแล้วก็สิวอะดูลดน้อยลงแล้วก็ใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติประมาณ90%นต์นะคะก็ถือว่าแบบเป็นอีกหนึ่งพรอดักต์ดีๆจาก Tree เลยนะคะลองไปใช้กันดูนะคะในไทยก็เข้ามาแล้ว เมื่อกี้เราพูดถึงครีมอาบน้ำจาก Decote ใช่ไหมคะตัว Body Lotion ของเขาก็ได้รับรางวัลเหมือนกันแต่ว่าเป็นอันดับ3นะคะก็คือเขาจะเป็นสูตร Whitening ค่ะคือทาไปแล้วเนี่ยปรับโทนผิวของเราให้กระจ่างใสยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็บำรุงผิวให้ชุ่มชื้นโดยที่ไม่เหนียวเนอะหนะแล้วที่สำคัญคือกลิ่นหอมมากกลิ่นโทนๆเดียวกันเป็นการเลเยอร์กลิ่นนะคะพอใช้ Body Wash เสร็จปุ๊บต่อด้วยอันนี้ปุ๊บนะคะโอ้โหแล้วก็สเปรย์นิดนึงด้วยกลิ่นน้ำหอมจาก Decote ก็คืออยู่ทนทั้งวันโดยที่ไม่ทำร้ายผิวเลยค่ะทรีมีอีกหนึ่งชิ้นคือหน้าตาเขาแบบคล้ายกันไปหมดนะทุกคนทั้งแชมพูทั้งนี่ Body Wash นะคะส่วนอันนี้ Hand Wash วางไว้ด้วยกันบางทีหยิบผิดนะคะอันนี้เนี่ยจะเป็น Hand Wash ค่ะเป็นครีมล้างมือทุกคนคือต้องใส่ใจกันนิดนึงนะเพราะว่ามือเนี่ยเป็นอีกหนึ่งส่วนที่เห็นแล้วรู้อายุนะคะ ตอนนี้ก็เลยหันมาใส่ใจเรื่องตัวแฮนด์ครีมแล้วก็ตัวแฮนด์วอชมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งของ Tree ทำได้ดีมากๆเลยนะคะเขาจะเป็นคนละสูตรกับตัวนี้นะตัวนี้มันจะผลัดเซลล์ผิวของเราใช่ปะแต่ว่าชิ้นนี้นะคะจะเน้นในการทำความสะอาดไปพร้อมๆกับการกักเก็บความชุ่มชื้นแล้วก็กลิ่นของเขาก็หอมสไตล์ Tree เลยจะเป็นออกแนวแบบ Herbal Citrus อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความสดชื่นนิดนึงนะคะและชิ้นนี้ก็คือส่วนผสมจากธรรมชาติสูงถึง 92%เลยราคาจริงๆไม่ต่างจาก Body Wash เท่าไรนะคะก็ลองดูแต่ว่าตัว Hand Wash อะคือซื้อครั้งหนึ่งมันอยู่ได้แบบของมันอยู่ได้เป็นปีเลยนะมันใช้ได้นานมากแล้วดูขวดเขาดิขวดใหญ่มากๆนะคะคอเริ่มแห้งแล้วนะคะแต่ว่าใกล้จะจบแล้วทุกคนชิ้นนี้ไม่อยากให้พลาดสำหรับคนที่อยากได้ผมตรงนานตรงยาวตลอดทั้งวันนะคะ Cape for Straight นะคะอันนี้เนี่ยมันจะเป็นสเปรย์ฉีดผมนะทุกคนซึ่งมันใช้ดีมากคือแบบเฮ้ยทำได้ยังไงนะคะชิ้นนี้เนี่ยเขาจะช่วยเขาเรียกอะไรบล็อกผมของเราให้มันทนต่อทั้งความชื้นแล้วก็ไฟฟ้าสถิตได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะวิธีการใช้นะคะต้องเขย่าก่อนแล้วก็ฉีดทั้งด้านในก่อนนะแล้วก็ค่อยด้านนอกนะคะจะทำให้ผมของเราอะตรงสวยได้นานมากยิ่งขึ้นคือเวลาที่แบบฝนตกอากาศชื้นๆอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยไปลองมาแล้วก็คือผมฟูน้อยลงนะคะคือไม่ใช่ไม่ฟูนะทุกคนมันฟูแต่ว่าน้อยลงมากๆแล้วก็ไอ้ผมที่เราแบบรีดมาแบบให้มันตรงตั้งแต่เช้าอะมันก็ยังตรงมากยิ่งขึ้นอันเนี้ยคือเวิร์กมากๆเลยอันนี้ต้องซื้อเป็นไซส์เล็กมาเผื่อจะเอาพกพาไปต่างประเทศได้นะคะเพราะว่าถ้าซื้อไซส์ใหญ่เอากลับประเทศอาจจะลำบากนิดหนึ่งนะคะก็เลยเป็นไซส์เล็กนะคะอันนี้เวิร์กมากๆอ้อแล้วก็ตัวสเปรย์ของเขาช่วยบล็อกรังสี UV ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเอฟเฟกต์ในการที่ปกป้องผมของเราไม่ให้แห้งกรอบแล้วก็สีผมเฟดช้าลงด้วยค่ะ และมาถึงชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะนั่นก็คือชิ้นนี้จาก Curel นะคะชิ้นเนี้ยไม่เข้าไทยเช็คแล้วถามแล้วเขาบอกไม่เข้านะคะก็เข้าใจว่าทำไมไม่เข้าเพราะรู้สึกว่าแพงเหมือนกันแต่ว่ามันดีนะมันดีนะตัวนี้มันจะเป็น Hand Mask นะคะเขาได้รับรางวัลอันดับที่2นะคะ Hand Mask ของ Curel เนี่ยใน1แพ็กอะทุกคนมันจะมีทั้งหมด2คู่ก็คือ4ชิ้นนะก็คือ2คู่ซึ่งนี่มันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้มันจะประกอบด้วย2ชั้นซึ่งชั้นด้านในมันจะเป็นตะข่ายที่แบบละเอียดมากๆช่วยล็อกความชุ่มชื้นชิ้นเนี้ยเขาจะใช้ตอนนอนกันนะคะก็คือทาแฮนด์ครีมให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็สวมถุงมือนี้นะคะค่อยๆสวมเข้าไปมันจะค่อนข้างฟิตมือพอสมควรนะคะแล้วก็นอนได้เลยไม่ได้รู้สึกรำคาญนะเพราะว่ามันนุ่มมากทุกคนมันเหมือนแบบมีอะไรมาแบบห่อมือนุ่มๆตลอดเวลานะคะ มันดีนะแล้วก็ตื่นมาก็คือผิวมือของเราอะนุ่มเลยใครที่มีปัญหามือแห้งแตกนะคะน่าจะชอบเลยนะคะข้อเสียอย่างเดียวคือต้องรู้สึกว่าคู่หนึ่งแพงเหมือนกันคือคู่หนึ่งอะจะตกที่ประมาณ60กว่าบาทอันนี้ก็คือราคาญี่ปุ่นแล้วนะก็เอาเป็นว่าใครที่แบบมีปัญหามือแห้งลอกมือสากอยากได้มือที่เนียนนุ่มขึ้นลองซื้อของ Curel ดูนะคะคู่กับแฮนด์ครีมของเขาใช้คู่กันแล้วแบบสวยมากเวิร์กมากมือดูดีขึ้นมาเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคลิปนี้จุใจ 40 กว่าชิ้นนะคะที่ได้รับรางวัล Best Cosme ครึ่งปีแรก 2026 จาก @cosme นะคะเรียกว่าทุกชิ้นนี่เป็นชิ้นที่ต้องใช้แล้วก็ชอบ
ชอบมากเหมือนกันนะ ก็แบบตกใจเหมือนกันที่ของที่เราใช้เนี่ยติดอันดับมากขนาดนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนน่าจะได้ลิสต์ในการชอปปิงเป็นไกด์ไอเดียนะคะหลายๆชิ้นมีขายในไทยนะต้องปักตะกร้าไว้นะคะเผื่อใครที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถจิ้มลิงก์กดซื้อได้เลยนะคะ และอย่าลืมใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะคะทุกคนชอบอะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่น Beauty Gadget ท่องเที่ยวอะไรใดๆนะคะเดี๋ยวจะพามาอัปเดตกันให้เรื่อยๆค่ะโอเคคลิปนี้นะคะขอตัวไปก่อนแล้วค่ะเจอกับแป้งใหม่ได้ในคลิปหน้าไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะเอ๊ะเบ๊อยู่ตรงนี้เลยเหรอคะหนูจะอยู่ตรงนี้เหรอลูกไปไปทางนู้นไหมเฮ้ยถ่ายงานอยู่ถ่ายงานอยู่ขยับหน่อยโอเคอืมอืมโอเคนั่งตรงนั้นก็ได้